ทุกคนกลับมาพบกับ KJ อีกแล้วนะคะในวิดีโอนี้นะคะ KJ จะชวนเพื่อนๆนะคะมาถักตัวกระเป๋าตัวนี้กันนะคะจะเป็นกระเป๋าโทสแบ็กนะคะขนาดของกระเป๋านะคะความกว้างก็จะอยู่ที่33เซนติเมตรนะคะส่วนความสูงของกระเป๋าจะอยู่ที่ประมาณ26เซนติเมตรนะคะนี่ใบนี้ก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะเดี๋ยวยังไงแล้วเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการถักกันเลยนะคะค่ะสำหรับอุปกรณ์ในวิดีโอนี้นะคะ KJ จะใช้เป็นเชือกฟอกนะคะขนาด2มิลนะคะน้ำหนักโดยรวมจะอยู่ที่ทั้งหมด300กรัมนะคะสีหลักก็จะใช้เยอะกว่านิดหนึ่งนะคะค่ะส่วนเข็มนะคะ KJ จะใช้เบอร์5/0นะคะหรือว่า3มิลนะคะแล้วก็จะมีกรรไกรเข็มเก็บปลายไหมแล้วก็สติชมาร์กเกอร์นะคะแล้วก็ที่เสริมขึ้นมาก็จะเป็นตัวป้ายแฮนด์เมดตัวนี้นะคะก็เดี๋ยว KJ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะถ้าใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะคะตามลิงก์ที่ KJ ได้ขึ้นไว้ให้นะคะยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะโอเคค่ะเรามาเริ่มต้นด้วยการถักตัวฐานกระเป๋านะคะก็เริ่มต้นเราจะพันสลิปน็อต แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด50โซ่นะคะตัวแพทเทิร์นตัวนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆถักโซ่ให้ลงจำนวนเลขคู่นะคะก็ KJ จะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด50โซ่นะคะนี่นะคะหลังจากที่เราถักจนครบ50โซ่แล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะความยาวนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ26เซนติเมตรนะคะต่อไปเรามาเริ่มในแถวที่1กันเลยนะคะเริ่มต้นเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักที่โซ่ที่2นับจากเข็มจากนั้นมือใหม่ก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้แล้วก็ถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะไปจนสุดแถวเลยนะคะค่ะนี้เราก็ถักนะคะมาจนสุดแถวแล้วแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่2นะคะเริ่มต้นนะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวอื่นๆนะคะเราจะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด12แถวนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะหลังจากที่ถักครบ12แถวแล้วนะคะหลังจากที่เราถักฐานครบ12แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะความยาวของฐานนะคะจะอยู่ที่ประมาณ28เซนติเมตรนะคะส่วนความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ6เซนติเมตรครึ่งนะคะก็ถ้าใครอยากได้ฐานที่ใหญ่กว่านี้ก็ให้เพิ่มจำนวนฐานขึ้นไปนะคะเป็นเลขคู่นะคะก็หลังจากนั้นเราก็จะถักโซ่1แล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการขึ้นต้นตัวกระเป๋ากันเลยนะคะค่ะวิธีการเริ่มต้นในส่วนของตัวกระเป๋านะคะเราก็จะมาเริ่มต้นในแถวที่1นะคะเราจะเริ่มจากจุดที่เราได้จบในแถวที่12ของฐานนะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆนำอีกสีนึงมานะคะแล้วก็พัน slip knotจากนั้นนะคะ
ให้เพื่อนๆแทงลงไปตรงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือหลักสุดท้ายของแถวที่12ของฐานกระเป๋านะคะก็แทงเข็มลงไปในหลักสุดท้ายนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาถักโซ่1ล็อกแบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะจับปลายไหมด้านหลังทั้ง2เส้นแบบนี้นะคะเพราะว่าเราจะถักทับไปด้วยนะคะก็หลังจากนั้นให้เราถัก x ไปทั้งหมด10 x นะคะ หลังจากที่เราถัก x ครบ10 x แล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาถักในฝั่งด้านนี้กันนะคะก็ในฝั่งด้านนี้มีทั้งหมด50หลักนะคะเราก็จะถัก x ไปทั้งหมด50 x ค่ะตัวปลายไหมตรงนี้นะคะสามารถตัดทิ้งได้เลยนะคะ พอเราถักมาถึงฝั่งนี้นะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปทั้งหมด11 x นะคะใน11หลักพอเราถักครบ11 x แล้วนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาถักฝั่งนี้นะคะก็คือจะถัก x นะคะลงไปทั้งหมด50หลักนะคะ นี่นะคะพอเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะตัดไหมได้เลยค่ะแล้วก็ใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าในฝั่งตรงนี้นะคะในตอนแรกเราจะถักแค่10 x ใช่ไหมคะแล้วอีกฝั่งหนึ่งเราถัก11 x เราก็จะเก็บชิ้นงานนะคะโดยการอันนี้ก็คือ x แรกของฝั่งที่เราเริ่มต้นให้เราแทงเข็มลงไปตรง x แรกแบบนี้นะคะหลังจากนั้นสอดกลับมาตรงกลางของหลักสุดท้ายแบบนี้นะคะนี่แล้วให้เพื่อนๆสอดเข็มลงไปตรงโซ่ที่1ตรงที่เราได้เริ่มต้นในแถวที่1แบบนี้นะคะนี่เพื่อนๆก็จะสังเกตว่าตรงเนี้ยมันก็จะมาแทนเป็น1หลักนะคะนี่ในฝั่งนี้ก็จะมีทั้งหมด11หลักนี่นะคะฝั่งนี้11ฝั่งนี้11แล้วก็ฝั่งนี้ทั้ง2ฝั่งนะคะ50ฝั่งละ50หลักนะคะนี่ในแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะตัวแพทเทิร์นของตัวกระเป๋านะคะ1แพทเทิร์นจะมีทั้งหมด3แถวนะคะก็อันนี้เราถักเสร็จไปแล้ว1แถวนะคะต่อไปเรามาต่อกันที่แถวที่2นะคะก็เคเจจะเปลี่ยนสีไหมอีกสีหนึ่งมานะคะ
แล้วก็พัน slip knot แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะแทงลงไปตรงหลักแรกตรงนี้ตรงที่เราได้ใช้เข็มเก็บปลายไหมอะค่ะสอดเก็บปลายไหมทำเป็นหลักตรงนี้นะคะนี่ก็แทงเข็มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะถักโซ่2หลังจากนั้นนะคะใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กตรงโซ่ที่2ไว้นะคะเพราะว่าตรงโซ่ที่2ตรงนี้จะแทนเป็น1หลักนะคะหลังจากนั้นก็ถักโซ่1เว้น1หลักถัก1ทีลงไปในหลักถัดไปถักโซ่1เว้น1หลักถัก1ทีลงไปในหลักถัดไปเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะก็คือถักโซ่1เว้น1หลักถัก1ทีนะคะถักไปจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นค่ะเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้เราก็ถักนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะก็ให้เพื่อนๆถักโซ่1นะคะหลังจากนั้นเราจะถักซีเลื่อนห่วงลงตรงโซ่ที่2ที่มี Stitch Marker อยู่นะคะนี่นะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะแถวที่3นะคะเคเจจะยังใช้สีเดิมอยู่นะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะถักโซ่ขึ้นไป3โซ่ค่ะจากนั้นนะคะก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กตรงโซ่ที่3ไว้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก F นะคะก็คือเราจะพันเข็มแล้วเราจะแทงกลับลงตรงช่องตรงนี้นะคะแบบนี้หลังจากนั้นเราจะถัก 1F นะคะก็คือเว้น1หลักถัก 1F ลงตรงหลักถัดไปตรงนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก 1F นะคะกลับลงตรงช่องว่างตรงนี้นี่นะคะเว้น1หลักถัก 1F พันเข็มแล้วก็ถัก 1F ลงตรงช่องว่างตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นการถัก F แบบไขว้นะคะแบบนี้พันเข็มเว้น1หลักถัก 1F ลงไปในหลักถัดไปหลังจากนั้นพันเข็มแทงเข็มลงตรงช่องว่างตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่าน2เกี่ยวไหมลอดผ่าน2ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะเราจะทำซ้ำแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้เราก็ถักนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นแล้วใช่ไหมคะก็ให้เพื่อนๆนะคะตัดไหมได้เลยแบบนี้นะคะหลังจากนั้นใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะแล้วเพื่อนๆสังเกตว่าอันนี้จะเป็นหลักแรกให้เพื่อนๆแทงเข็มลงตรงหลักที่2แบบนี้นะคะเอา Stitch Marker ออกแล้วก็ให้เพื่อนๆแทงเข็มกลับลงไปตรงหลักสุดท้ายตรงกลางแบบนี้นะคะ
แล้วก็แทงกลับมาตรงโซ่3ตรงนี้นี่มันก็จะดูเป็นเหมือนเป็นอีก1หลักแบบนี้นะคะในแถวที่3เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็เพื่อนๆสามารถใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กตรงหลักที่เป็นโซ่3ตรงนี้ไว้ได้นะคะถ้าเพื่อนๆกลัวที่จะลืมนะคะก็แพทเทิร์น1เซตนะคะนี่ก็จะมี3แถวแบบนี้นะคะเราเสร็จแล้วนะคะในเซตแรกนะคะเดี๋ยว KJ จะถักให้ดูอีก1เซตนะคะก็เริ่มต้นนะคะในแถวที่4 KJ ก็จะเปลี่ยนสีไหมอีกสีหนึ่งมานะคะแล้วก็พัน slip knot จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะแทงเข็มลงตรงหลักที่มี Stitch Marker อยู่ จากนั้นถักโซ่1ล็อกหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก X นะคะลงในทุกๆหลักวนรอบชิ้นงานเลยนะคะแล้วก็ตอนที่เราถักอะค่ะให้ถักเก็บปลายไหมด้านหลัง2เส้นไปด้วยเลยนะคะเราก็จะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลัก ค่ะนี้เราก็ถักนะคะมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆตัดไหมได้เลยค่ะจากนั้นก็ใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะเราก็จะเก็บปลายไหมเหมือนเดิมเลยนะคะก็คืออันนี้จะเป็นโซ่1ใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นหลักแรกให้เราแทงเข็มลงไปตรงหลักแรกแบบนี้แล้วก็แทงกลับมาตรงกลางของหลักสุดท้ายแล้วก็แทงลงตรงโซ่1ตรงนี้นี่นะคะก็จะออกมาเป็นอีก1หลักแบบนี้นะคะก็ใช้ Stitch Marker มาร์กตรงหลักนี้ไว้นะคะแบบนี้แถวที่4เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเรามาเริ่มในแถวที่5กันนะคะก็ KJ จะเปลี่ยนสีไหมนะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆพัน slip knot แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่ามันไม่จำเป็นเลยนะคะว่าเพื่อนๆจะต้องเริ่มในจุดที่เพื่อนๆได้จบแถวหรือเริ่มต้นแถวนะคะในแถวที่5ก็ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ให้มันตรงให้หลักมันตรงกันแบบนี้ก็คือเพื่อนๆจะเริ่มจากหลักตรงไหนก็ได้นะคะก็ KJ จะเริ่มจากตรงนี้นะคะนี่แทงเข็มแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาหลังจากนั้นถักโซ่3ตรงโซ่ที่1กับโซ่ที่2นี่จะเป็น1หลักนะคะก็ให้เพื่อนๆมาร์กตรงโซ่ที่2ไว้จากนั้นก็เว้น1หลักถัก1ทีโซ่1เว้น1หลักถัก1ทีโซ่1เว้น1หลักถัก1ทีนี่นะคะสังเกตว่ามันจะตรงกันนี่นะคะให้เพื่อนๆสังเกตแบบนี้นะคะเราจะถักแบบนี้วนรอบชิ้นงานเลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ
ค่ะพอเราถักมาถึงจุดที่เราเริ่มต้นใช่ไหมคะก็ถักโซ่1หลังจากนั้นก็ให้ถักซีเลียนห่วงลงตรงโซ่ที่2ที่มี Stitch Marker อยู่นะคะแบบนี้แถวที่5เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปแถวที่6นะคะเราก็จะถักโซ่ขึ้นไป3โซ่หลังจากนั้นใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กตรงโซ่ที่3ไว้ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปตรงนี้นะคะแบบนี้หลังจากนั้นเราจะเว้น1หลักถัก1 F ลงไปในหลักถัดไปหลังจากนั้นเราจะถัก1 F นะคะลงตรงช่องว่างตรงนี้เว้น1หลักถัก1 F ลงไปในหลักถัดไปแล้วก็ถัก F นะคะลงตรงช่องว่างตรงนี้ทำซ้ำแบบนี้นะคะจนสุดแถวเลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะโอเคค่ะหลังจากที่เราถักจนรอบชิ้นงานแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะตัดไหมเราก็ใช้วิธีการเก็บปลายไหมปิดจบงานนะคะเหมือนแถวอื่นๆเลยนะคะก็ใช้เข็มเก็บปลายไหมตรงปลายไหมเศษปลายไหมตรงนี้นะคะเราค่อยไปเก็บให้เรียบร้อยหลังจากที่เราถักตัวชิ้นงานเสร็จแล้วก็ได้นะคะถามว่าเอ่อถ้าจบแถวไม่จบแถวแบบนี้ได้ไหมจบแถวเป็นแบบอื่นได้ไหมเพื่อนๆสามารถใช้วิธีการที่เพื่อนๆถนัดได้เลยนะคะในการจบแถวแต่ส่วนตัวของ KJ ที่ใช้การจบแถวแบบนี้มันจะดูเรียบร้อยแล้วก็ง่ายกว่าใช่ค่ะมันอาจจะช้าในการถักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าต้องมาตัดไหมแล้วก็เก็บปลายไหมแต่คิดว่าส่วนตัวคิดว่ามันเรียบร้อยกว่านะคะแต่ว่าก็ไม่ได้จำกัดนะคะถ้าใครมีวิธีถนัดในการปิดจบแถวก็สามารถใช้วิธีการที่ตัวเองถนัดได้เลยนะคะ ก็ในแถวอื่นๆนะคะเราก็จะทำซ้ำเหมือนแถวที่4 5 6นะคะเพราะว่าแพทเทิร์น1ชุดจะมี3แถวนะคะก็ให้เพื่อนๆทำซ้ำขึ้นไปจนได้ความสูงของตัวกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้ KJ ก็ถักมาได้ทั้งหมดนะคะ27แถวแล้วนะคะ ก็คือทั้งหมด9ชุดนะคะ ก็ความสูงนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ23เซนติเมตรนะคะในส่วนความสูงของตัวกระเป๋าส่วนความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ34เซนติเมตรครึ่งนะคะ ต่อไปนะคะในแถวที่28นะคะ KJ จะไม่เปลี่ยนสีไหมนะคะก็ KJ ก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นก็ถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะมือใหม่ก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กตรงหลักแรกไว้เหมือนเดิมเลยนะคะหลังจากนั้นก็ถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะ โอเคค่ะหลังจากที่เราถัก X วนรอบชิ้นงานแล้วนะคะพ
พอเรามาถึงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะ เราก็จะถักสีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนะคะนี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็เราจะมาถักตัวสายสะพายด้านบนกันนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆพับกระเป๋าให้ได้กึ่งกลางแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะด้านข้างของกระเป๋าแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนับจากหลักที่มี Stitch Marker อยู่นะคะนับไปทั้งหมด61หลักนะคะเพราะว่าตัวกระเป๋าตัวนี้นะคะตรงแถวสุดท้ายแถวที่28นะคะจำนวนหลักจะอยู่ที่ทั้งหมด122หลักนะคะหาร2ออกมาแล้วก็จะอยู่ที่61หลักนะคะเราก็จะแบ่งครึ่งกระเป๋าแบบนี้นะคะ ก็เราจะนับไปนะคะจากหลักที่มี Stitch Marker อยู่นะคะไปทั้งหมด61หลักนะคะหลังจากที่เรานับมาถึงหลักที่61ใช่ไหมคะให้เพื่อนๆมาร์กหลักที่62ไว้นะคะแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะนับจากหลักที่มี Stitch Marker อยู่นะคะไปทั้งหมด17หลักนะคะแล้วเราก็มาร์กหลักที่17ไว้นะคะฝั่งนี้เราจะทำเหมือนกันนะคะแต่ฝั่งนี้เราจะนับจากหลักตรงนี้นะคะก่อนถึงหลักที่มี Stitch Marker อยู่ก็คือนับจากหลักตรงนี้ไปทั้งหมด17หลักนะคะนี่แบบนี้นะคะพอมาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้เราจะนับจากหลักที่มี Stitch Marker อยู่นะคะไปทั้งหมด17หลักนะคะแล้วก็มาร์กหลักที่17ไว้ฝั่งนี้เราจะนับจากหลักที่ใกล้กับ Stitch Marker นะคะก็คือหลักนี้นับไปทั้งหมด17หลักนะคะแล้วก็มาร์กหลักที่17ไว้เหมือนเดิมเลยแบบนี้นะคะแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะว่าเพื่อนๆอยากได้ตัวสายสะพายอะค่ะมีความกว้างหรือว่าความแคบประมาณไหนนะคะอันนี้ก็เพื่อนๆก็ลองปรับระยะปรับขนาดตามที่ต้องการได้นะคะโอเคค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักไปจนถึงหลักที่มี Stitch Marker อยู่นะคะหลักแรกตรงนี้เราก็ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กไว้เหมือนเดิมเลยนะคะค่ะพอเราถักมาจนถึงหลักที่มี Stitch Marker อยู่นะคะเราก็เอา Stitch Marker ออกแล้วเราก็ถัก x ลงไปนะคะแบบนี้ ตรง Stitch Marker ตรงกลางตรงนี้นะคะเราก็สามารถเอาออกได้เลยตรงฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะก็เอาออกได้เลยหลังจากนั้นเราจะถักตัวสายนะคะตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าอยากได้สั้นยาวนะคะก็ของ KJ จะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด100โซ่นะคะเพราะว่า KJ อยากได้สายสะพายที่ค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะแต่อันนี้เพื่อนๆก็สามารถเอาไปปรับเป็นขนาดไซส์ของตัวเองได้นะคะ
ค่ะนี้หลังจากที่ถักโซ่นะคะจนได้ความยาวของสายกระเป๋าที่ต้องการแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาถัก X นะคะก็คือถักเชื่อมต่อสายอีกฝั่งหนึ่งนะคะแต่ก่อนที่เราจะเชื่อมต่อให้เพื่อนๆนะคะเช็คตัวสายอย่าให้สายมันพลิกนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเอา Stitch Marker ออกแล้วก็ถัก X ลงไปนะคะแบบนี้หลังจากนั้นก็ถัก X นะคะลงในทุกๆหลักเลยแบบนี้นะคะถักมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งที่มี Stitch Marker อยู่นะคะแล้วเราก็จะถักโซ่เหมือนฝั่งนี้เลยนะคะแล้วก็มาเชื่อมต่อกับอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะตอนที่เราไปถึงจุดที่เราได้เริ่มต้นนะคะค่ะนี้เราก็ถักนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนะคะแบบนี้นะคะนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะถักโซ่หนึ่งหลังจากนั้นถัก X ลงไปในหลักแรกนะคะแล้วก็ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักแรกไว้เหมือนเดิมเลยค่ะจากนั้นเราจะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะค่ะพอเราถักมาจนถึงตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆสังเกตนะคะให้เพื่อนๆพลิกตัวโซ่แบบนี้นะคะแล้วก็ให้แทงเข็มลงตรงแบบนี้นะคะนี่ถัก X แบบนี้นะคะก็คือปกติเราจะแทงลงปกติแบบนี้ใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยให้เราพลิกโซ่ขึ้นมาแล้วมันจะมีหลักอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะก็ให้เราถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะแบบนี้นี่นะคะค่ะนี้เราก็ถักนะคะมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะพอเรามาถึงอีกฝั่งหนึ่งเราก็ถัก X ตามปกติเลยนะคะนี่เราก็จะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะคะหลังจากนั้นในฝั่งนี้เราก็จะถักเหมือนกันเลยนะคะกับฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะตอนที่เราถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ค่ะนี้นะคะเราก็ถักนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นแล้วนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปในแถวถัดไปนะคะแถวนี้จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะก็เราก็จะถักเหมือนเดิมนะคะก็คือถักโซ่หนึ่งถัก X ลงไปในหลักแรกนะคะแล้วก็ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักแรกไว้หลังจากนั้นเราก็จะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะวนรอบชิ้นงานเลยแบบนี้นะคะนี่พอเราถักมาจนถึงสายตรงนี้นะคะเราก็ถัก X ปกติลงไปเลยนะคะถักวนรอบมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ ค่ะนี้นะคะเราก็ถักนะคะมาจนถึงจุดที่เราได้เริ่มต้นกันแล้วนะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆตัดไหมได้เลยนะคะ
ถ้าใครอยากได้สายที่หนากว่านี้นะคะก็สามารถถักเพิ่มไปได้1 ถึง 2แถวนะคะแต่ถ้าอยากได้สายที่เล็กกว่านี้นะคะก็ให้ลดจำนวนแถวนะคะหลังจากนั้นเราก็จะใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะเพื่อปิดจบแถวแบบนี้นะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตรงขอบของสายกระเป๋ากันนะคะก็เคเจจะเปลี่ยนสีไหมนะคะหลังจากนั้นเราจะเริ่มต้นด้วยการพันสลิปน็อตจากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มตรงที่จุดที่เราได้จบแถวก็ได้นะคะหรือว่าเราจะเริ่มจากจุดตรงไหนก็ได้หมดเลยนะคะเราก็จะแทงเข็มลงไปนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะหลังจากนั้นถักโซ่3ค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะเว้น1หลักถักซีเลียนห่วงลงไปในหลักถัดไปจากนั้นโซ่2เว้น1หลักถักซีเลียนห่วงลงไปในหลักถัดไปแบบนี้นะคะถักโซ่2เว้น1หลักถักซีเลียนห่วงในหลักถัดไปเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักวนรอบตัวสายกระเป๋าแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่2ใช่ไหมคะแล้วก็ตัดไหมได้เลยถ้าตัวหลักอะค่ะมันจะขาดหรือว่าเกินมา1 ถึง 2หลักไม่เป็นไรเลยนะคะจากนั้นเราก็จะปิดจบแถวด้วยการใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะซ่อนปลายไหมเหมือนเดิมเลยค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะส่วนขอบด้านในของกระเป๋านะคะแบบนี้ขอบด้านในของสายกระเป๋านะคะเราก็จะถักเหมือนกันเลยนะคะก็คือเราจะเริ่มต้นโดยการพันสลิปน็อตใช่ไหมคะหลังจากนั้นเราก็จะแทงเข็มเข้าไปหลักใดหลักหนึ่งด้านในนะคะหลังจากนั้นก็เกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่ขึ้นไป3โซ่หลังจากนั้นก็เว้น1หลักถักซีเลียนห่วงในหลักถัดไปนะคะหลังจากนั้นถักโซ่2เว้น1หลักถักซีเลียนห่วงแล้วเราก็ถักวนรอบตัวขอบด้านในแบบนี้มาจนสุดจุดที่เราเริ่มต้นใช่ไหมคะแล้วเราก็ตัดไหมแล้วก็เก็บไหมเหมือนกันเลยนะคะนี่เราจะทำทั้ง2ฝั่งเลยนะคะฝั่งด้านในตรงนี้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในส่วนของตรงนี้นะคะเดี๋ยวเคเจจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะคะว่าเคเจถักกี่โซ่นะคะแล้วก็จำนวนแถวกี่แถวนะคะส่วนตัวขอบตรงนี้นะคะเคเจก็จะใช้วิธีการถักแบบเดียวกับที่ถักตรงขอบตัวสายสะพายของกระเป๋านะคะวิธีเดียวกันเลยนะคะนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะสีนี้ก็สวยเหมือนกันเลยนี่นะคะ
ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะ หากใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเคเจจะรีบกลับมาตอบให้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เคเจด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เคเจได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ ยังไงแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ